เราดูเซปักตะก้อสากลทั่วไปมันมีแค่เสิร์ฟไปรับได้แล้วชงมาแล้วก็เตะจบมันมีแค่นี้เอง มันขาดแรงกระตุ้นมันขาดคนที่จะส่งเสริมและดันกีฬานี้ให้เป็นเหมือนมวยได้ค่าตอบแทนมันไม่ได้เยอะมากเหมือนพวกนักบอลอย่างเงี้ยมันใหญ่โตไม่ได้มากเหมือนพวกกีฬาอื่นเลยมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคนเชียร์ก็โบกธงอยู่อย่างนั้นมันก็มีเท่านี้เองเหรอวะทำไมมันไม่ตื่นเต้นเท่าสายเถื่อนวะกติกาสากลเขาก็มีเป็นกติกาสากลซึ่งพวกนั้นเขาจะค่อนข้างจะเก่งแต่พวกตรงนี้คือไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยสามารถจะแข่งกันได้ก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบปกติครับกองเชียร์ยืนติดขอบสนามบางทีคุณตามลูกไปเตะกองเชียร์ก็มีไม่ชอบไปนี่เราก็มาดิได้ชนะเขาแล้วมีความสุขไงว่าคุณรับได้วะว่าก็สู้ได้วะขอเจอหน่อยดิมันแค่ไหนวะเตยซัมติงนะครับเป็นนักกีฬาของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับทำเพจทำขายถุงเท้าครับก็เล่นเดิมพันมาตลอดนะครับรู้จักกับกีฬาตะกร้อได้ก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเลี้ยงไก่แล้วก็มีสนามข้างๆเนี่ยเพื่อนพ่อเขาเตะเล่นกันเหมือนเตะเดิมพันกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเล่นเตะตะกร้อเล่นทุกวันไปกับพ่อทุกวันเล่นขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตะกร้อเดิมพันเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยเมื่อก่อนใครเป็นใครจะมาไหนเขาเตะอยู่เนี่ยเราไปท้าเขาเตะแล้วก็ลงกันว่าพี่เซนนี้เท่าไหร่เซนนี้1,000 5,000แล้วแต่เรามีฐานะเท่าไหร่เราก็เตะเท่านั้นเราได้อยู่ 3,000 อยู่แล้วผมแอดมินออฟจากเพจตะก้อเข้าเส้นครับเมียเป็นคนตั้งครับเพราะเห็นเราเลิกตะก้อไม่ได้ครับเมียก็เลยบอกเลยมันเข้าเส้นใช่ไหมที่เลิกตะก้อไม่ได้ปั๊กมีอะไรจะฝากถึงโกมินก่อนเตะไหมโกมินบอกว่าเตะกับทีมดาขึ้นผมเนี่ยด้วยความที่น้องเรียนมัธยมหน้าเด็กไปสนามไหนก็ไม่มีใครกลัวแต่น้องก็กินมาทุกสนามคนเก่งๆอ่ะพี่บอกเลยนะบอกว่าเก่งมากเลยแต่พอมาเตะในสนามนี้เล่นไม่เป็นมีเยอะแยะครับเล่นไม่ออกวิธีการแข่งขันเนี่ยความตื่นเต้นหรือความกดดันมันต่างกันสนามไหนที่จะอยู่ได้นานก็คือเขาต้องมีนักกีฬาของเขาอย่างค่ายโคราชมาเขามีนักกีฬาเขาเรียกว่ารับแขกให้คำว่าเดินสายเขาจะสืบแล้วเราให้นักกีฬาฟังแล้วว่าเฮ้ยสนามนี้เดิมพันดีเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกแต่เงินเยอะมีแต่เซียนทั้งนั้นชอบเล่นกรรมการเป็นกลางนี่คือเรื่องหลักเลยที่นักกีฬาอยากไปที่คนที่ไปสนามรามอินทราเพราะพี่แว่นเขามีนักกีฬาเยอะเด็กแล้วก็เดินสายมันรู้สึกว่าเร้าใจครับมันได้แบบปลดปล่อยมันรู้สึกสนุกครับเวลาชนะแล้วก็ติดไปนวมอ่ะมันจะมีเหลี่ยมมีหลายเหลี่ยมแล้วแต่ตกลงกันแล้วก็ซ้ายเถื่อนอ่ะมันถึงได้บูมฮะมันก็สมกับคำว่าเถื่อนนะครับมันมีความกดดันมียั่วกันหน้าเน็ตเวลาได้แต้มกองเชียร์ยืนติดขอบสนามคุณจับลูกหลุดคือคุณจบแล้วขอบเส้นสนามศอกนี่เนี่ยคุณหมดสิทธิ์ตามแล้วบางทีคุณตามลูกไปเตะกองเชียร์ก็มีความปลอดภัยในสนามคุณก็ต้องหาเอาเองครับคุณต้องหาเอาเองเลยคำว่าแผลของวงการตะกร้อก็คือการตกลงกันว่าเราจะเตะกันแผลเนี้ยมันมีกติกาอะไรบ้างเช่นเสิร์ฟแปรอย่างเดียวข้ามแต่หัวอย่างเงี้ยนี่คือคำว่าแผลคำว่าเหลี่ยมก็คือคุณเก่งเหลี่ยมนี้เหลี่ยมหัวอย่างเงี้ยแต่ผมเก่งเหลี่ยมหลังเท้าคุณข้ามหัวผมข้ามหลังเท้าเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันถนัดเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันแล้วต้องลงกันคนละครึ่งทางแล้วมาเตะกันให้ได้ให้ต่อแต้มให้ไม่ทำลูกที่เขาถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับหักเหลี่ยมเขาเรียกหักเหลี่ยมถ้าเป็นภาษาทางการคือกฎกติกาที่จะใช้ในการแข่งขันตกลงกันระหว่างคู่ต่อสู้แค่นั้นเองครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าเหลี่ยมการอ่านเหลี่ยมก็มันเขาเรียกว่าคีย์กันตรงนี้ถ้าบางคนรู้ว่าเก่งตรงนี้ก็อ่านเหลี่ยมตัวเองคีย์หน่อยถ้าคู่ต่อสู้ยอมรับก็เตะกันได้แต่ส่วนมากก็จะซุ่มกันเลยครับหมายความว่าคำว่าซุ่มคือจริงๆเขาก็เป็นเหลี่ยมนี้เขาก็ถนัดหลายเหลี่ยมแต่เขาก็ทำเป็นว่าเขาไม่เป็น
สมมุติว่าผมเก่งหลังเท้า ผมเห็นว่าคนเนี้ยเขาเก่งหลังเท้าผมก็อยากลองก็ลองจีบกันดูให้ทางคนรู้จักเขาผมขอลองได้ไหมขอชิมได้ไหม มาเอาอยู่ไม่อยู่ไม่รู้ แต่ถ้าให้มา2 คนก็น่าชิมครับแบบนี้ครับผม มันหล่อหลอมให้เราได้เจอคนเยอะ คนที่เหลี่ยมคนที่จะหลอกกินเรา คนที่มาจากหลากหลายอาชีพ เราจะได้เห็นมุมมองหรือว่าเขาคิดกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาหลอกเรายังไง เราต้องดักเขาให้ถูกหรือต้องเตะให้ชนะเขาให้ได้อย่างเงี้ย คือว่าขอให้มาเล่นกีฬากันดีนะครับ มาวัดมาเช็คดวงมาอะไรกันครับที่นี่สนามรามอินทราสุดยอดสุดยอดสุดยอด ที่ผมเตะตะกร้อเป็นเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาเดิมพันกันแล้วก็คนที่มาอยู่ข้างสนามสายเถื่อน ซึ่งผมมั่นใจมากว่า 80%เนี่ยชอบเล่นกันอยู่แล้ว ขอให้ได้เล่น อยากเตะ100เพื่อกระตุ้นให้ตัวเองจริงจังขึ้น100ก็เตะได้20คนละ20ก็เตะได้เหมือนไปวิ่งดีกว่าทั้งนั้นนะมันก็ไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่ได้ยุแย่ใครไม่วิ่งหยอกกันเอาสุขภาพอย่างเดียวแต่นี่ได้สุขภาพด้วยได้สู้กันด้วยได้ปะทะกันด้วยเราซ้อมมาอย่างเงี้ยเราเล่นกันทุกวันซ้อมกันทุกวันแล้วเล่นกันเพื่อนกันเองเงี้ยมันไม่ได้ท้าทายหรอกแต่เราไปลองดูดิเรามาหน่อยดิอยากรู้ว่าเราแค่ไหนวะแพ้ก็คือแพ้แต่เราจะได้รู้ว่าเราแค่ไหน เริ่มตั้งแต่แรกก็โยนเหรียญเสี่ยงทายว่าใครจะได้เสิร์ฟก่อน ถ้าเป็นเดิมพันจะเรียกว่าแต้มล็อกเพราะว่าเวลาเตะแต้มล็อกฝั่งที่เสิร์ฟต้องทำแต้มให้ได้แต้มถึงจะขึ้นมันเลยต้องมีการเสี่ยงทายบางทีเขาเสิร์ฟปุ๊บเขาได้แต้มเลยก็ได้นั่นก็คือเขาก็เป็นต่อแล้วแต่ละแต้มมันสำคัญผมก็ไม่ได้มองว่ามันดีเรารู้จักเล่นแค่พอดีบางคนเล่นเอาเป็นเอาตายมีเท่าไหร่ก็เล่นกู้หนี้ยืมสินมาเล่นเพราะคิดว่าตัวเองจะชนะสุดท้ายตัวเองแพ้มาเพราะการอ่านเหลี่ยมมันต่างคนต่างอ่านกินกันอยู่แล้วมันก็ไปวัดกันที่สนามมันก็ต้องมีคนแพ้มันก็ต้องมีคนชนะมันเป็นข้อตกลงที่เขาเล่นแล้วบางคนก็เล่นด้วยความสุขเสียก็มีความสุขอ่ะไม่ได้ขายบ้านขายนามาเล่นติดตะก้อเดิมพันมันมีอ่ะต้องมาขายบ้านมาเล่นไม่มีหรอกยังแทงบอลอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีนะคนที่แบบแทงทุกวันแต่ตะก้อเดิมพันอ่ะคุณจะมาเล่นใครอ่ะคุณไม่รู้จักเขาคุณก็ไม่ไว้ใจเขาถูกไหมอันนี้มีแต่กูสมัครใจลงไปเล่นนะคุณลงกันเองคุณลงไปเตะแต่บางคนเล่นจนแพ้ชนะจนเต็งเดือดร้อนเป็นหนี้มันอยู่ที่คนครับมันอยู่ที่คนไปข้างนอกก็ได้เสียสนามเขาไปรอข้างหน้าก็ได้มาเลยมาเลยตายก็ตีคุกเนี่ยกำมิ่งเนี่ยกูได้เบิร์ดส่วนใหญ่อ่ะคนที่เป็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะไม่ใช่คนที่แบบเก่าแก่หรอกใช้อีโก้เล่นไปทั่วเล่นไปแล้วก็ไม่จ่ายกันแล้วก็เข้าใจผิดแล้วก็เมาที่มันเกิดเหตุการณ์ต่อยกันอย่างนั้นน่ะแล้วก็ไม่มีใครห้ามหรอกเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ถ้าเป็นพวกกันจริงๆเขาก็เคลียร์กันได้อยู่แล้วคนที่เห็นหน้ากันบ่อยๆมันต้องเคลียร์กันได้ปกติของวงการที่มีติดปลายนวมถ้าคุณเมาไปด้วยจะไม่จะเป็นวงการมวยวงการไก่เขาก็ยิงกันเหมือนกันบางคุณเมาบ้างคุณลืมบ้างคุณแกล้งบ้างคุณจริงบ้างไม่จริงบ้างคนเสียไม่ใช่คนอารมณ์ดีความต่างกันเลยหัวใจใครได้สนามเดิมพันสังเกตเลยหัวใจเขาจะดีมากเขาจะไม่กลัวเลยจะไม่ตื่นเลยเห็นบางคนน่ะเราก็สังเกตบางคนนะนักกีฬาระดับเก่งๆจะไปเจอเกมกดดันมันก็จะเจอเหมือนกันก็คือว่าเจอรับสภาพกดดันไม่ได้เค้นฟอร์มตัวเองที่ว่าตัวเองเก่งๆไม่ได้พอไปเจอสภาพกดดันแล้วมันจะดรอปไปทันทีเลยแม้แต่โค้ชบางคนนะเขายังบอกเลยพาเด็กออกมาฝึกฝนอย่างนี้ก็มีเพราะตอนนี้นะถ้ายกตัวอย่างแบบที่ติดทีมชาติเลยตอนนี้นะเสกสรรทับทองนี่แหละเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งก็ยังเสิร์ฟได้ไม่ได้มาจากโรงเรียนกีฬาไม่ได้จากอะไรเลยเก่งจากสนามเดิมพันเก่งเรื่อยๆจนไปเข้าตาของโค้ชทีมชาติไอเด็กคนนี้มันเก่งก็เนี่ยติดจนปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นกีฬาทีมชาติโดยซัมติงเขาเก่งนะตั้งแต่เด็กเขาเก่งครับแต่ก่อนเขาก็ติดระดับนักเรียนไทยนะครับเขาไม่ได้ติดเป็นตัวเตะนะครับเป็นอาชีพของเขาคือเป็นตัวยกเพราะว่าเขาเตะสายเดิมพันชนะผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่ามีฝีมือก็เรียกเขาไปเก็บตัวทีมชาติจากเด็กเยาวชนเขาเป็นตัวยกนะครับแต่พอมาติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วเขาเป็นตัวเตะแต่น้องก็ติดอยู่ปีเดียวแล้วน้องก็ได้รับบาดเจ็บน้องก็เลยหลุดทีมชาติ
นี่แหละอันตรายเหมือนกันนะครับแต่ก็ใครบอกว่าไม่อันตรายตีลังกาถ้าคนไม่ชำนาญเนี่ยอุบัติเหตุได้ง่ายๆต้องได้รับการฝึกฝนมาที่ดีก่อนอยู่ๆแล้วคิดตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังเลยไม่ได้ครับอย่างตัวเองคิดว่าตัวเองตีลังกาได้7-8 ตลบแต่มาเตะตะก้อมันไม่ใช่เพราะมันต้องตามลูกไงครับบางทีจังหวะมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้พวกนี้อันตรายครับไม่ใช่ไม่อันตรายครับตะก้อ การบาดเจ็บผมเคยบาดเจ็บไหล่เนาะตอนติดทีมชาติที่ไม่ได้ไปเอเชียนเกมคือเราก็ผิดพลาดตรงนั้นมาเพราะเราไม่เคยเล่นไหล่เลยไม่เคยเล่นแขนไม่เคยเล่นให้มันแข็งแรงเลยพอเราล้มปุ๊บมันเอ็นไหล่ขาดทุกวันนี้ก็ต้องเล่นทุกวันเล่นเหมือนนักกายภาพที่เขาให้เรากายภาพเพื่อเสริมให้ตรงนี้มันแข็งแรงตลอด8 เดือน เรื่องสภาพจิตใจก็แย่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วมันกลัวภาพที่เราเห็นตอนนั้นที่มันเป็นตอนนั้นมันวนเวียนกลับมาลูกยากๆเราก็ไม่กล้า ผมเคยถามน้องช่วงหลังว่า ถ้าให้กลับไปติดทีมชาติอีกครั้งเอาไหมผมว่าเตยซัมติงเป็นคนอินดี้นะเขาค่อนข้างอินดี้ค่อนข้างมีความคิดของตัวเองน้องเหมือนไม่ค่อยอยากอยู่ในกรอบแล้วแต่ถามว่าฝีมือน้องยังดีอยู่ สำหรับผมนะผมว่าแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของหลังจากที่เราเล่นไปแล้ว แต่สิ่งที่เราอยากทำอ่ะคือเราอยากลงมาสู้ เราอยากมาท้าทายมากกว่าขอสู้หน่อยขอเจอหน่อยเพราะว่าแถวบ้านเราแถวที่เราอยู่ไม่มีใครสู้เราเงี้ยอยากเจอเลยแหละความกลัวเนี่ยมา คู่เอกของเรามาแล้วครับชิงรางวัลอยู่ที่2 ล้านครับ1 บางชันพบเตยซัมติงครับนักตะกร้ออดีตทีมชาติไทยครับเอาหัวก้อยไปก่อนครับโอ้เบอร์สักครู่พลาดไปครับ1 บางชันเสิร์ฟได้แต้มครับ ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กแล้วแพ้ชนะคือแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ โกงดีครับ1 บางชันได้มา2 แต้มติดครับ0-2เตยซัมติงเสิร์ฟครับ เพราะเราไปทุกครั้งเราไม่เคยไม่เตรียมตัว ลากไปทำไงครับเหยียบไม่ข้ามครับเอา1 บางชันเตะฉีกไม่ข้ามครับพลาดง่ายๆครับ กูมาขนาดนี้แล้วอ่ะกูทำมาขนาดนี้แล้วมึงชนะกูได้อ่ะ 1 เปิดไม่ดีครับลากมาทำไงเตะกลางคอร์ด มึงก็ต้องของจริงเหมือนกันอ่ะ สวยงามครับเตยสปริงเสิร์ฟไหลสายยาวๆครับกรรมการว่าลูกลงครับไหลซ้ายครับเตยเปิดสวยมากครับแต่แล้วมีเกี่ยวหลังเท้าโอ้โหเตะดีครับเตะดีครับโอ้ลูกนี้กรรมการบอก1 บางชันฟาวล์ครับเอาเตะประตูหลงทางครับเตยเสิร์ฟไล่ซ้ายเตย1 เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเตยเกี่ยวส้นเหยียบคืนครับเตยเหยียบไม่ข้ามครับเตะหลุดออกข้างไปครับเตะลูกนี้ไม่โดนครับเตะหลุดออกข้างไปครับตลาดหุ้นเริ่มปั่นป่วนกันแล้วครับไหล่ขวาพิกเล็ดลงสวยงามครับปลดสิทธิ์รับครับลูกนี้ครับ1 บางชันเสิร์ฟครับ10-7ตัดขวาพิกเล็ดเหมือนเดิมครับโอ้โห ชื่นชมคู่ต่อสู้ครับเขาก็ไปไม่เคยมีหรอกจะมาซ้อมวัน2 วันไม่มีต้องเตรียมไปเป็นเดือนเป็นปีถึงจะไปสู้กับคนอย่างนี้ได้ เรารู้ว่าเราต้องไปเจออะไรอ่ะ 11-7 1 บางชันเสิร์ฟไหล่ขวาลูกลงเห็นครับ แต่เราซ้อมไปเตรียมไปปุ๊บถ้าเราแพ้เขาแพ้ความสามารถเรายอมรับได้ไม่ว่าเลยครับคุณเก่งกว่าผมยอมรับผมชื่นชมผมศึกษานี่คือผม เอาเตะไปข้ามครับจ
เลยครับ1 บัญชาชนะครับ โอ้ คิดถึงตัวเองว่าไงคือกลับไปรอบนี้เราต้องเตรียมให้ดีกว่าเดิม เราต้องมีความรู้มากกว่าเดิม เราต้องแข็งแกร่งมากกว่าเดิม เราต้องเตรียมพร้อมให้มากกว่าเดิมอะที่เราทำมามันไม่พอที่จะเป็นอย่างนี้ได้อะครับผม นี่แหละครับระดับคู่เอกมันต้องประมาณนี้ครับ คนเก่งมีฝีมือชนะก็เอาไป ใครเก่งๆมาได้เลยครับตะกร้อซุปเปอร์ไฟท์ อันนี้ข้าวซ้อมผมครับ อันนี้โบนัสครับผม ใครเก่งๆก็มาได้นะครับ เป็นตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บ มันเลี้ยงได้ไหมมันไม่ได้เลี้ยงได้หรอก แต่มันสร้างโอกาสให้เราได้ เราได้เจอผู้คนผมได้เจอพี่แว่น ผมได้เจอสโมสร มันเป็นที่ที่ทำให้คนพวกนี้เห็นเราได้อะแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำเงิน ได้มีหน้าที่การงาน ได้ทำเพจคิดตลกเกี่ยวกับตะกร้อได้สร้างขึ้นมา แล้วก็มีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยรู้สึกอยากเลิกเลย แล้วทุกวันนี้มันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากแรก ๆที่ผมเตะตะกร้อผมว่าปัจจุบันนี้มันวงการตะกร้อเดิมพันมันยิ่งกว้างขึ้น ผมว่าตะกร้อเดิมพันคงอยู่ตลอดไปครับ มันจะอยู่คู่คนไทยไปอย่างนี้แหละครับ ท้าดวลทั่วจักรวาลไหม เหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจพี่ก็อย่างนี้ท้าทั่วจักรวาลเหมือนเดิม ไม่จำกัดเพศวัยมาเล่นกันได้ทุกคน ฝากแฟนๆเพจเอเลี่ยนไว้ด้วยนะครับผม